สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะนำเอาตัวนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งจากแบรนด์ Weiss มาให้ดูกันนะฮะโดยที่รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นนาฬิกาในตระกูลดำน้ำอีกเรือนหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้สนใจเจ้ารุ่นนี้ของแบรนด์ Weiss เท่าไหร่หน้าตาของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆจนตอนแรกอาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่มองไปมองมาแล้วก็ไปเจอรูปโปรโมทแต่หลายรูปใน Facebook ของเขาดูไปดูมาสวยขึ้นมาซะอย่างนั้นสุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสซื้อมาจนได้นะครับซึ่งกล่องเนี่ยเป็นจุดเด่นสุดๆเลยของซีรีส์นี้นะฮะโดยที่เขาจะให้กล่องกันกระแทกแบบอลังการมามากๆเลยซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยถือว่าแข็งแรงอลังการมากๆแค่กล่องก็ดูเวอร์วังละก็เปิดสลักออกมาด้านนี้เราก็จะเจอนาฬิกานอนมาแบบนี้โดยที่เรือนนี้จริงๆผมก็ใช้งานมานานพอสมควรแล้วเอามาวางให้ดูนะครับว่าเวลาซื้อมาเนี่ยมันก็จะมาในกล่องแบบนี้เลยนอกจากนาฬิกายังสามารถเปิดได้อีกชั้นหนึ่งและด้านในเนี่ยก็จะมีสายนาโต้ที่แถมมาให้แบบนี้ข้างในก็เป็นการ์ดคู่มือมีสปริงบาร์สำหรับสายนาโต้ใส่มาให้ในแคปซูลแบบนี้ด้วยก็ดูน่ารักดีเรามาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนาฬิกาในตระกูลซีรีส์ Diving ของ Weiss เรือนนี้นะครับด้วยความที่มีเอกลักษณ์สุดๆหลายๆคนเนี่ยเห็นครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่ายังรู้สึกไม่ถูกชะตาเท่าไหร่คืออย่างผมเห็นครั้งแรกผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะซื้ออะไรนะครับพอมองไปมองมาเริ่มดูดีเทลเริ่มเห็นรูปหลายๆมุมกลายเป็นแบบเริ่มชอบขึ้นมาทีละนิดสุดท้ายดูรูปไปเรื่อยๆเหมือนโดนป้ายยานะฮะก็ไปโดนมาจนได้ครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า AD1 จริงๆตระกูลเนี้ยมันจะมีหน้าปัดหลายสีมากเลยอันนี้ก็เป็นรุ่นมาตรฐานรหัสแรกเลยนาฬิกาเรือนนี้ก็ทำงานด้วยระบบอัตโนมัติใช้เครื่องของไซโก้นะฮะหน้าปัดของเขาเนี่ยเขาจะใช้กระจกที่มันเป็นแซฟไฟร์โดมโค้งแบบนี้เลยแล้วก็มีการเคลือบ AR coating มาด้วยตัดแสงสะท้อนได้ประมาณนึงเลยแต่ด้วยความที่มันเป็นโดมโค้งแบบนี้มันอาจจะสะท้อนวัตถุภายนอกเข้ามาเยอะกว่าปกตินิดนึงนะฮะไม่ได้ตัดเกลี้ยงซะทีเดียวนะฮะตัวหน้าปัดของเขาเนี่ย texture ของเขาจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนคอนกรีตสีดำมันจะไม่ใช่ texture แบบเรียบๆมันใช้ความรู้สึกแบบสตรีทลุยๆสุดๆอันนี้ก็เป็นดีเทลหนึ่งที่สวยมากๆเลยตอนแรกเนี่ยผมดูจากในรูปเนี่ยผมนึกว่าเป็นหน้าปัดสีดำด้านทั่วๆไปแต่พอเห็นดีเทลของพวกลายหน้าปัดแล้วเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยงานสกรีนงานเพ้นท์อะไรเงี้ยถือว่าเนียบมากเลยนะฮะอย่างตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้ถือว่าทำออกมาได้คมมากๆลักษณะของพวกมาร์กเกอร์ต่างๆของเขานะครับผมว่าก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยที่มีความเฉพาะตัวมากๆอย่างมาร์กเกอร์ด้านบนที่12นาฬิกาเนี่ยปกตินาฬิกาดำน้ำนะครับเราก็มักจะเห็นที่มันเป็นสามเหลี่ยมตรงๆคมๆแต่อันนี้มันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมอ้วนๆมนๆแบบนี้ครับผมว่ามันดูเท่มากเลยเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันเด็ดมากๆเลยนะครับอันนี้มันก็จะดูล้อไปกับตัวนาฬิกาดีเพราะตัวนาฬิกาเนี่ยมันมีความอ้วนมีความกลมมนแม้แต่หลักเลข3เลข6เลข9ปกติมันก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตัดเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นก้อนแบบโค้งๆมีความวงรีนิดนึงผมว่ามันดูมีเอกลักษณ์มากๆไม่ค่อยได้เจอในนาฬิกาสไตล์แบบนี้เท่าไหร่เข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีก็ค่อนข้างใหญ่มากตรงสารเรืองแสงให้สารแบบซูเปอร์ลูมิโนวามานะฮะเราอาจจะเคยเห็นนาฬิกาบางเรือนที่มันมีสารเรืองแสงแบบซูเปอร์ลูมิโนวาก็จริงแต่ว่ามันอาจจะเก็บแสงได้ไม่นานมากอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาใช้สารเรืองแสงค่อนข้างจะน้อยนะฮะแต่อย่างเรือนนี้ตรงมาร์กเกอร์หลักชั่วโมงแต่ละอันเราจะเห็นเลยว่ามันเหมือนเป็นบ่อที่นูนขึ้นมาแล้วเขาก็ถมสารเรืองแสงลงไปค่อนข้างเยอะทำให้เวลาเข้าที่มืดนะครับมันจะสว่างวาบนานอลังการมากเลยนะฮะสำหรับคนที่จะเอาไปดำน้ำลึกผมว่าเรือนนี้จะสามารถเรืองแสงเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของเรือนนี้นะครับด้านหน้าก็มีตัวหนังสือเขียนไว้ว่ากันน้ำได้300เมตรกันน้ำได้ลึกมากๆเบเซลเนี่ยข้างนอกก็ไว้จับเวลาในการดำน้ำนะครับซึ่งวิธีการจับเวลาเนี่ยอธิบายง่ายๆนะครับสำหรับพวกนักดำน้ำใช่ไหมฮะพอเขาจะเริ่มลงน้ำแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มหมุนขอบเบเซลด้านนอกให้ตำแหน่งตรงนี้ที่มันเป็นเม็ดเรืองแสงเม็ดหลักตรงนี้มันมาที่เข็มนาทีนะฮะพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเข็มนาทีมันก็จะเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตามทิศทางปกติไปแล้วเวลานักดำน้ำเนี่ยหันมามองดูเขาก็จะรู้ว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปกี่นาทีแล้วโดยดูจากหลักด้านนอกแบบนี้นะฮะจะได้กะเวลาถูกว่าดำได้นานแค่ไหนแล้วก็ต้องรีบขึ้นหรือยังออกซิเจนจะหมดหรือยังอะไรแบบนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่นักดำน้ำเขาใช้ซึ่งแน่นอนว่าฟังก์ชันพวกนี้ในชีวิตประจำวันน่ะเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกอย่างมากก็เอาไว้จับเวลาต้มมาม่านะฮะสำหรับคนทั่วไปอาจจะแบบไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้เท่าไหร่แล้วก็ตัวคลิกของเบเซลเนี่ยผมว่าเป็นคลิกที่สมูทมากๆให้ฟีลลิ่งแบบนาฬิกาแพงได้สบายๆเลยนะฮะอาจจะไม่ได้แข็งแรงแล้วก็รู้สึกแบบคมกริบเหมือนพวกโรเล็กซ์ราคาประมาณ300,000นะฮะแต่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความสมูทของขอบเบเซลที่สามารถอยู่ในนาฬิการาคาประมาณ 3-4 หมื่นได้สบายๆเลยฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้ตัวเม็ดมะยมเนี่ยเป็นสกรูดาวคราวเลยนะครับก็เพื่อให้มันสามารถกันน้ำได้มากขึ้นนะครับพอหมุนเกลียวออกมาเสร็จเรียบร้อยสามารถหมุนย้อนกลับไปทางนี้เพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เขาก็เป็นเครื่องไซโก้เกรดสูงขึ้นมาหน่อยที่สามารถขึ้นลานได้แล้วนะฮะไม่ได้เหมือนกับพวกเครื่อง 7S ที่มันอยู่ใน Psycho 5อะไรพวกนั้นนะฮะคือเครื่องพวกนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องที่แบบราคาถูกสุดเลยอันนี้ก็เป็นเครื่องที่ระดับสูงขึ้นมาละพอดึงมาทีนึงก็สามารถหมุนลงเพื่อปรับวันที่ได้ถ้าเกิดเราดึงไม่ยมมาอีกทีนึงก็จะเป็นการปรับเวลาฟังก์ชันมาตรฐานทั่วไปตัวเคสเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดเลยของนาฬิกาเรือนนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำให้นาฬิกามันดูเตะตาแล้วก็ดูน่าสนใจมากๆเคสของเขาเนี่ยจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้ก็คือมันจะมีเคสด้านในแล้วก็เราจะเห็นไอ้วงด้านนอกที่มันเป็นแบบเหมือนละลอกคลื่นอะไรแบบนี้นะฮะ
จริงๆกรอบด้านนอกเนี่ยมันเหมือนเป็นเคสที่เอาไว้ป้องกันการกระแทกหรือว่าการขีดข่วนเวลาเราทำกิจกรรมหรือว่าดำน้ำซึ่งมันก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นแล้วก็ทนกับการใช้งานจริงมากขึ้นแต่แน่นอนว่ามันก็จะทำให้นาฬิกามันดูใหญ่ดูโอเวอร์ไซส์คือดูลุยมากๆนะครับผมว่าเรือนนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ขอบของเขาอ่ะมันมีการเล่นเชฟหยักๆมาแบบนี้นะฮะมันช่วยเพิ่มความสมูทความซอฟต์ให้กับตัวนาฬิกาได้ประมาณนึงคือถ้ามันเป็นขอบหยักๆแบบเป็นฟันเฟืองมาอีกเนี่ยผมว่ามันจะหนักไปละก็ดูเป็นละลอกลอนคลื่นล้อกับตัวซีรีส์ของนาฬิกาด้วยที่เอาไว้ดำน้ำอะไรแบบนี้คือตัวเคสเนี่ยจริงๆมันสามารถถอดได้นะฮะแต่ผมคิดว่าเราอาจจะแบบไม่ควรถอดมันเท่าไหร่เพราะว่าตัวสายของเขาอ่ะมันเป็นสายที่ชนกับตัวเคสพอดีเป๊ะเลยซึ่งถ้าเกิดเราถอดตัวเคสออกมาปั๊บเนี่ยแน่นอนว่าตัวสายมันจะเกิดช่องว่างระหว่างสายกับตัวเรือนเพราะว่าเคสมันหายไปละทำให้มันอาจจะดูตลกได้นะครับอย่างตัวคราวอย่างเงี้ยตำแหน่งของเขาเนี่ยมันก็จะมีการยื่นออกมาจากตัวเรือนประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดเราเอากรอบตรงนี้ออกปั๊บเนี่ยมันก็จะยื่นไปอีกซึ่งมันก็จะดูตลกอ่ะผมว่ายังไงใส่เคสแบบเนี้ยดูสวยงามดูบึกบืนดีเทลต่างๆของตัวเบเซลเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยความคมของขอบเบเซลเนี่ยถือว่าเป็นเนื้องานที่ดีใช้ได้เลยเล่นแสงได้ดีเหมือนกันด้วยถึงแม้ว่ามันจะเป็นการขัดด้านทั้งเรือนแต่ว่าด้วยความที่เหลี่ยมมุมมันเยอะแล้วก็มีพวกลอนคลื่นแบบนี้อีกเนี่ยเวลามันเจอแสงมันก็ดูสวยงามมากทีเดียวฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยมีโลโก้ตัว Weiss อยู่ด้วยนะครับผมว่ามันเป็นคุณภาพวัสดุที่แบบคือดีมากและความเนี๊ยบของตัวผิว texture เนี่ยผมว่าถ้าใครมีโอกาสเนี่ยลองไปสัมผัสดูนะฮะรอบๆของฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดของรุ่นซีรีส์แล้วเลข serial number อะไรไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาวัดไซส์กันสักนิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ44มิลเลยความหนาเนี่ยอยู่ที่ 15.3 มิลมันก็จะไซส์ประมาณพันในลายเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นนาฬิกาที่มีความโอเวอร์ไซส์แล้วก็ใหญ่โตพอสมควรนะฮะแต่ว่าในการใช้งานจริงผมจะไม่รู้สึกว่ามันใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งสายยางของเขาเนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่แบบตัดลงมาตรงๆแบบนี้ฮะทำให้เวลาเราใส่ขึ้นข้อมือมันจะไม่ได้ดูกลางมากแล้วมันก็จะกระชับกับข้อมือได้ดีแล้วก็ด้วยรูปทรงของลักของเขาจะมีความยื่นออกมานิดนึงชี้ลงไปด้านล่างพอสมควรทำให้เวลาใส่ใช้งานจริงเนี่ยมันก็จะแบบกระชับข้อมือมากๆคือมันเป็นนาฬิกา44มิลที่เวลาใส่แล้วปั๊บมันจะรู้สึกแค่ประมาณเหมือน41-42ไม่เกินนี้ตัวสายของเขาเนี่ยก็เป็นสายยางที่มีความเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นดีมากเลยนะครับ texture ของสายยางเนี่ยจะเป็นสายยางแบบด้านรูปๆไปเนี่ยก็จะรู้สึกสักๆนิดนึงก็เป็น texture ที่แปลกดีไม่ค่อยเจอสายยางที่ผิวด้านสักๆแบบนี้เท่าไหร่เดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อมือให้ดูเลยนะครับนาฬิกา44มิลบนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่าประมาณ14เซนของผมเนี่ยออกมาประมาณแบบนี้พอหันกลับมาแล้วปั๊บเนี่ยมันจะไม่ได้ดูใหญ่เทิดท่าโอเวอร์ไซส์เท่าไหร่นะฮะทั้งที่ข้อมือผมเนี่ยเล็กมากๆใส่นาฬิกา44มิลเนี่ยยังไงการันตีเลยว่าล้นชัวร์แต่เรือนเนี้ยมันไม่ได้ล้นโอเวอร์ขนาดนั้นแล้วก็เวลามองจากด้านข้างแบบนี้เราจะเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างจะแนบชิดกับตัวแขนผมพอสมควรละคนที่ข้อมือเล็กเนี่ยใส่ได้สบายๆไม่มีปัญหาเลยนะฮะการเล่นแสงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กระจกที่มันเป็นซับไฟร์แบบโดมเนี่ยมันจะทำให้นาฬิกามีลุควินเทจเล็กน้อยมองบางมุมเราก็เห็นความโค้งความบิดเบี้ยวของหน้าปัดซึ่งมันก็เท่ดีส่วนความหนาเนี่ยก็แน่นอนว่าค่อนข้างจะหนาเอาเรื่องเวลาเรามองด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีความสูงขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่แบบใส่ใช้งานจริงมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะมันรู้สึกว่าแบบมันเท่มันดูตันมันดูบึกบึนมากๆเรื่องความหนักของมันเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เอาเรื่องอยู่ถ้าเกิดผมใส่ถ่ายรีวิวไปเรื่อยๆแล้วผมต้องยกแขนให้เพื่อนๆดูแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างปวดแขนประมาณนึงละผมว่ารุ่นนี้เขาเลือกลายของสายได้ดีสายมันค่อนข้างจะเข้ากับตัวเรือนได้ดีเลยนะครับไอ้ดีเทลที่มันเป็นเส้นตรงเฉียงๆลงมาแบบนี้ซึ่งจริงๆในการเรือนนี้นะครับตอนที่ซื้อมันมากับสายยางแต่ว่าผมเห็นตัวรหัสอื่นมันจะมากับสายเหล็กด้วยซึ่งผมก็รู้สึกว่าสายเหล็กมันก็เท่ไปอีกแบบก็เลยซื้อสายเหล็กมาเพิ่มเป็นออปชั่นซื้อแยกขึ้นมานะครับเขาก็ส่งมาทั้งแบบในการเรือนนี้ที่เป็นสายยางแล้วก็ส่งสายอะไหล่สายเหล็กมาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูเลยว่าพอมันอยู่บนสายเหล็กมันเป็นยังไงนะฮะสายยางเนี่ยก็ให้แบบ Quick Release มาด้วยนะครับแต่ก็อาจจะอยู่ลึกนิดนึงต้องมือไปเกี่ยวลึกหน่อยสายเหล็กของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับตรงคอเนี่ยมันจะเป็นคอแบบตันเข้ากับตัวเรือนแบบแนบสนิทสุดๆข้อแต่ละข้อเนี่ยก็แบบตันแน่นหนามากๆแต่ละลิงก์เนี่ยก็เชื่อมกันด้วยหัวน็อตแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับบางคนที่ไม่มีเครื่องตอกสายก็จะถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนได้ง่ายมากเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลยนะครับพอใส่สายเหล็กแล้วออกมาเป็นแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าเอ็นลิงก์ของเขาทำมาได้ดีมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆจะสังเกตดูได้ว่ามันแนบชิดกับตัวเรือนมากๆคือมันแนบขนาดที่ว่านาฬิกาไซโก้หลายๆเรือนยังไม่สามารถทำให้มันแนบชิดได้ขนาดนี้เลยตัวเอ็นลิงก์มันก็ล้อไปกับตัวขาของลักได้ดีมากเลยนะฮะมีความโค้งลงมาประมาณนึงเลยความเนี้ยบความเข้าเชฟเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยแน่นอนว่าพอใส่สายเหล็กนะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกบานเลยนะฮะเดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อมือให้ดูนะครับพอใส่ขึ้นข้อมือเสร็จปั๊บเนี่ยสัมผัสได้เลยถึงความถ่วงที่มันเพิ่มขึ้นซึ่งลุคแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะชอบมากกว่าสายยางมันก็เป็นลุคที่สปอร์ตดีให้ฟีลลิ่งแบบแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นดูเป็นเหล็ก
ก้อนอะไรแบบนี้นะฮะสายเหล็กเนี่ยสามารถซื้อแยกได้ในราคาประมาณ 2,000 บาทถ้าเกิดซื้อพร้อมนาฬิกาเลยเขาก็จะมีลดให้นิดหน่อยนะฮะค่อนข้างจะคุ้มกับราคาเพราะว่าเอ็นลิงก์แบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆตอนเนี้ยผมสารภาพเลยว่าผมเมื่อยละนาฬิกามันถ่วงพอสมควรแล้วก็แขนผมมันไม่ได้ใหญ่นะฮะยกขึ้นมานานๆแบบนี้มีความล้าพอสมควรเลยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสายนาโต้ที่เขาแถมมาให้ดูด้วยเอาสปริงบาร์ที่เขามีให้ใส่เข้าไปก่อนสปริงบาร์อะไรก็ให้มาเป็นแบบ Quick Release เอาไว้ใช้กับสายนาโต้ก็สะดวกดีสายนาโต้ที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าตัว texture เนี่ยคุณภาพดีมากเลยนะฮะมีความลื่นคือความรู้สึกเหมือนสายเข็มขัดนิรภัยน่าจะพอนึกภาพกันออกได้มีความแข็งอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะคันเท่าไหร่นะฮะพอใส่สายนาโต้ที่เขาแถมมาให้ก็ออกมาประมาณนี้เป็นสายที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมีลุคที่มันสบายขึ้นใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำงานอะไรแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับด้วยลวดลายของสายมีการเล่นเส้นมานิดนึงมันก็ทำให้ดูเทรนดี้มากขึ้นนะครับไม่ได้เป็นสายเรียบๆน่าเบื่อเท่าไหร่ลักไซส์ของเขาเนี่ยอยู่ที่22มิลเป็นไซส์มาตรฐานเลยนาฬิกาดำน้ำนาฬิกาไซโก้หลายๆเรือนเนี่ยก็ไซส์ประมาณนี้กันไม่น่าจะหาสายยากเลยก็เป็นนาฬิกาที่บางคนเห็นครั้งแรกอาจจะยังไม่ชินหรืออาจจะยังไม่คุ้นกับดีไซน์มันเท่าไหร่แต่พอได้มองหลายๆมุมได้ลองเอามาใส่ความรู้สึกเราจะแบบค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเริ่มชอบแล้วก็เริ่มอยากได้เหมือนผมคือผมเห็นเรือนนี้เป็นเรือนแรกๆเลยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมาได้หลังสุดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดมากๆเป็นเรือนที่ผมว่าน่าจะสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคนได้สบายเลยสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 9,500 บาทซึ่งจริงๆราคาเต็มมันแพงกว่านั้นมันก็มีโปรโมชั่นลดราคาเหลือประมาณ 9,500 ก็น่าจะประมาณนี้ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ